สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเว็บเรียนหน้าจอครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปทริคเล็กๆน้อยๆนะครับหลังจากที่เราเรียน Pointer จบกันไปแล้วนะครั้งที่แล้วในคลิปนี้จะเป็นคลิปจบเบสิกภาษา Go นะครับ อันนี้จะเป็นการ build ไฟล์โอเคคลิปนี้จะเป็นการ build ไฟล์นะ build execute ไฟล์ครับก็ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันหมายถึงอะไรนะการ build ไฟล์ของภาษา Go นั้นก็คือการสร้างไฟล์ .exe มาจากไฟล์main พวกไฟล์ .go ครับมันจะช่วยปกปิดโค้ดที่เราเขียนนะครับกลายเป็นไฟล์ .exe กลายเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่อง Mac OS ผมไม่รู้เหมือนกันว่านามสกุลอะไรpkg ป่ะกลายเป็นไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเครื่อง Linux อะครับก็จะเป็นไฟล์ execute อะครับ execute ไฟล์นะประมาณนั้นนะมันจะแปลงเป็นจากไฟล์โค้ดแบบนี้ครับจะแปลงแล้วก็ build สร้างไฟล์ขึ้นมาเป็นmachine code นะครับซึ่งเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์มากๆนะครับมันก็เลยทำให้ไวด้วยทำให้ภาษา Go เนี่ยมันไวนะครับผมไม่รู้ว่าไวขนาดไหนแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไวประมาณภาษา C เลยซึ่ง Node.js ก็ไวใช่ไหมครับแล้วก็ Node.js ก็สามารถbuild execute ไฟล์ได้แต่ต้องติดตั้งแพ็กเกจเสริมนะครับแต่ภาษา Go ไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งแพ็กเกจเสริมมี build in มาให้อยู่แล้วเราสามารถ build ได้เลยนะครับวิธีการ build ใน Windows นะครับ หรือในทุกระบบปฏิบัติการจะเหมือนกันหมดแหละก็เปิดที่โฟลเดอร์งานของเรานะครับอันนี้เป็นโฟลเดอร์งานของผมใช่ไหมผมก็ถ้าจะเปิดผมก็เปิด cmd เลยก็ได้นะครับใช้ cmd build ก็ได้หรือใช้ terminal ก็ได้นะครับอยู่ที่คนผู้ชมจะสะดวกนะ เดี๋ยวผมจะใช้ cmd build ให้ดูสักไฟล์หนึ่งแล้วกันผมจะ build main.go ออกมานะครับโอเคผมจะพิมพ์go build นะครับเว้นวรรคตามด้วยชื่อไฟล์ที่จะ build นะครับชื่อ main.go ใช่ไหมครับป้าเธอไปฮะทีนี้ก็ทำการ build ออกมาแล้วได้ไฟล์ main.exe มาแล้วใช่ไหมครับทีนี้เราก็ทำการพิมพ์เข้าไปเลยวิธีจะเรียกใช้นะครับเราก็พิมพ์main.exe ครับปึ๊บ enter มันจะขึ้น hello world นะครับในกรณีที่ใช้ terminal มันอาจจะต้องแบบนี้นะแต่ผมจะเปิดใน Visual Studio Code ให้ดูนะครับมาที่ terminal นะครับ new terminal ขึ้นมาวิธีจะเรียกใช้เนี่ยก็ให้อยู่ในโฟลเดอร์นานนั้นนะครับที่มีไฟล์ .exe นี้อยู่นะครับแล้วก็พิมพ์ลองรันดูก่อนก็ได้ main.go ใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ error นะครับมันถ้าใช้ terminal เนี่ยมันจะต้องระบุผ่านให้ชัดเจนนะเราต้องมีจุดbackslash ด้วยนะครับจุด slash แล้วก็พิมพ์ main.go ลงไปmain.exe นะครับมันก็จะรันได้นะครับถ้าเป็น terminal ถ้าเป็น cmd สามารถพิมพ์แล้วรันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับแต่ในอนาคตถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะทำภาษา Go OOP ออกมานะครับซึ่งดูก่อนว่าจะเป็นฟรีหรือว่าเป็นคอร์สเรียนนะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันข้างหน้าครับบ๊ายบาย